และอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าจบมิชชั่นนี้จะมีคนที่ไม่ได้ไปต่อในฐานะโปรดิวเซอร์ของรายการพี่ขอตัดสินใจว่ามิชชั่นนี้จะยังไม่มีคนตกรอบครับ Yeah.สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นั่งตามตำแหน่งเก้าอี้ได้เลยนะครับพี่จินอะไรตกใจอะไรแป๊บนึงนะชีดปะเนี่ยชีทใช่ พี่จินตกใจเพราะพี่จินรู้แค่ว่ามีคนตกรอบ 4 คนแล้วก็ถูกเซฟจากเอ็กซ์ตร้าไลฟ์2 คนแล้วก็ถูกเซฟจากผู้ชนะมิชชั่น1 คน ใช่แล้วทำไมชีดยังเราให้พี่จินไปรู้ในรายการเนอะโอเคเด็กๆพร้อมไหมกับการเข้าสู่มิชชั่น4พร้อมมิชชั่นนี้เรายังอยู่ครบทั้ง24 คนเป็นความจำเป็นจริงๆแล้วต้องมีกลุ่มเด็กที่ไม่ได้ไปต่อจริงๆเพราะว่าสุดท้ายปลายทางเราจะมีกลุ่มที่เดบิวต์เป็นจำนวน7หรือ8หรือ9เนอะพี่ในฐานะโปรดิวเซอร์พี่ปุงในฐานะดีเรคเตอร์แล้วก็ทีมดีเรคเตอร์ทั้งหมดจริงๆเราผ่านการ Mix and Match น้องๆเทรนนีทั้ง24 คนผ่านมิชชั่นมา3มิชชั่นละเราเห็นว่าในเทรนนีทั้ง24 คนแบ่งเคมีของกลุ่มที่เราเห็นออกเป็น2กลุ่มมีเคมีแบบหนึ่งที่เด็กไปรวมกันแล้วจะกลายเป็นกลุ่ม A แล้วก็มีเคมีของเด็กแบบหนึ่งที่ไปรวมกันแล้วกลายเป็นกลุ่ม B ซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้รวมกันแล้วจะไม่ลงตัวแต่จะมีเด็กอยู่จำนวน2-3 คนเป็นเทรนนีที่มีเคมีที่ไปอยู่ในกลุ่ม A ก็ลงตัวได้ไปอยู่ในกลุ่ม B ก็ลงตัวได้ครั้งนี้จะเป็นครั้งสำคัญที่จะวัดและประเมินทุกอย่างจากเด็กๆพอเด็กๆเข้าใจสิ่งนี้แล้วก็จะเข้าสู่โจทย์มิชชั่นที่4มิชชั่นที่4คือแบทเทิลการแบทเทิลนี้จะเป็นการแบทเทิล1 ต่อ 1มาถึงวันนี้มาถึงมิชชั่นนี้เราเริ่มเห็นแล้วเหมือนกันว่าเด็กเทรนนีคนไหนที่มีคาแรคเตอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่ทับซ้อนกันเลยอยากให้ได้แพทเทิร์นกันผู้ชนะแบทเทิลจะได้เข้ารอบต่อไปยืนรอในมิชชั่น5ทันทีดังนั้นจะเป็นการวัดใจครั้งสำคัญของเด็กๆและพวกพี่เองเช่นเดียวกันมิชชั่น4ผมว่ามันเป็นโจทย์มันเป็นมิชชั่นที่แบบน่าสนุกมากเลยแล้วก็แบบถ้าคนดูเห็นนะจะแบบโอ้โหนี่สิรายการ Survival มันแบบมันดุเดือดมากพอมันเป็น Survival แล้วหนูคงยอมให้ใครไม่ได้มันคือฝันของหนูมันคืออนาคตของหนูมันสนุกแน่เลยแต่ว่าไม่อยากทำมันเพราะว่าคิดว่ามันมีคนต้องตกรอบถ้าทำออกมามันต้องเสียใจแน่เลยมันเป็นแบทเทิลครับตั้งแต่ถ่ายรายการมาเรายังไม่มีแบบอะไรแบบนี้เลยน่ากลัวที่ผมกลัวเพราะแบบผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นแบบบางทีลึกๆผมก็แอบคิดว่าแบบหรือเพราะว่าภาพรวมเพื่อนที่ทำให้แบบดึงผมขึ้นไปอยู่สูงขนาดนั้นมันเป็นความคิดที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ตอนอยู่แพนเทอร์แล้วการที่มันเป็นเดี่ยวครั้งนี้ก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจนิดนึงพวกเรามาคือสุดท้ายละพรุ่งนี้ตั้งใจกับโจทย์มิชชั่น4แล้วดูหนังซะหน่อยอีกแล้วดูหนังยังไม่รู้แค่นอนเรื่องไหนพี่เรื่องนี้ก็หนุกนะไม่เรื่องนี้หนุกกว่าเนี่ยอะไรเนี่ยผมว่าเรื่องนี้อ๋อนี่เคยดูตอนประถมอันนี้ก็เดี๋ยวมาเปิ้ลแกะขนมดิเปิ้ลหิว
และนี่คือ 789 Survival ครับ เวทีที่รวมศิลปินฝึกหัดจำนวน 24 คน ที่เต็มไปด้วยความฝัน ความมุ่งมั่น อยากที่จะเป็นศิลปินไอดอลบอยกรุ๊ปวงใหม่ของประเทศไทย ผมต่อธนภพ ลีรัตนขจรครับ และตอนนี้เราได้เดินทางกันมาถึงมิชชั่นที่ 4 แล้วนะครับ และมิชชั่นนี้ก็คือ Battle โดยที่การ Battle ครั้งนี้นะครับทีมดีเรคเตอร์ของเราได้จับคู่น้องๆเป็นจำนวน 12 คู่ และน้องๆแต่ละคู่จะต้องออกมา Battle โชว์ความสามารถกันแบบตัวต่อตัว รูปแบบการ Battle นะครับจะมีทั้ง Rap Battle Dance Battle และ Vocal Battle อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะมีมากกว่า1อย่างใน1โชว์ก็ได้ครับ เมื่อจบโชว์คนที่ได้คะแนนโหวตจากทีมดีเรคเตอร์และทีมเกสของเราคนที่ได้คะแนนมากกว่าคุณจะได้ไปต่อในมิชชั่นต่อไปทันทีส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าคุณจะต้องไปอยู่ในเรสโซนก่อนครับซึ่งเป็นโซนที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณอาจจะไม่ได้ไปต่อและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือมิชชั่นนี้จะมีคนตกรอบมากกว่า1คนครับต่อไปนะครับผมจะขอแนะนำทีมเกสประจำมิชชั่นนี้บิลกินพุทธิพงษ์และ Night Atlas สวัสดีครับผมจะขอเริ่มแบทเทิลคู่แรกโดยแบทเทิลคู่แรกนะครับผมจะเป็นการแบทเทิลระหว่าง Next พบกับมินในแบทเทิลแรกนี้นะครับ Next กับมินจะมาแบทเทิลกันในเพลงพี่ไม่หล่อลวงของแบมแบมและคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบ Dance Rap และ Vocal ครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start มีคำถามไหมว่าทำไมพี่ๆดีเรคเตอร์กับโปรดิวเซอร์ถึงเลือกให้เน็กกับมินเจอกัน ทำไมหรอครับ ทำไมเหรอครับสำหรับพี่จริงๆแล้วทั้งสองคนก็มีความโดดเด่นในด้านการเต้นทั้งคู่พี่มินเองเนี่ยก็เป็นคนที่เต้นแล้วสบายตาสะอาดแล้วก็เป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับส่วนพี่เน็กเองเนี่ยก็เป็นคนที่เต้นแล้วก็มีความโดดเด่นเหมือนกันมีคาริสมาเฉพาะตัวที่ใส่ในลูกรายละเอียดในการเต้นของตัวเองเสมอดังนั้นเวลาที่น้องสองคนเวลาเต้นเนี่ยสำหรับเราแล้วกันเรารู้สึกว่าเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องคาริสมาแล้วก็คาแรคเตอร์มากๆทั้งในแต่ละสไตล์ที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองแต่ทีนี้เนี่ยพอมันถึงมิชชั่น4แล้วครับทั้งมินทั้งเน็กเองเราเลยรู้สึกว่าอยากจะให้พัฒนาในบางส่วนเพิ่มเติมขึ้นละกันเพราะจริงๆเองเราเห็นศักยภาพบางอย่างจากทั้งสองคนเช่นพี่มินเองเราเห็นจากมิชชั่น2ที่พี่มินเองก็ร้องเพลงแล้วเรารู้สึกว่าสกิลการร้องเพลงของพี่มินเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจแต่ทีนี้จะทำยังไงให้ความน่าสนใจนั้นออกมาชายมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นหรือว่าในทางเดียวกันเนี่ยพี่เน็กเองก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เราเห็นว่าพี่เน็กเนี่ยพยายามมีการใส่ลูกแรปเข้ามาเพิ่มแบบมิชชั่น2เนี่ยสำหรับเราส่วนตัวแล้วในฐานะอาร์ติสต์ไรเตอร์เรารู้สึกว่ายังต้องพัฒนาต่อไปเพื่อให้เฉียบคมมากขึ้นละกันพี่ก็เลยอยากจะนำทั้งคู่นี้มาจับแบทเทิลกันก็คงคิดว่าน่าสนุกการแบทเทิลของคู่พี่มินกับเน็กคือ Vocal Rap Dance แปลกๆทำไมเราทำหมดเลยนะทำไมพวกเราหรือว่าเราเป็นเป็ดเราเลยต้องทำทุกอย่างแปลกๆแล้วความเป็นเป็ด ทดสอบความเป็นเป็ด เป็ดพรีเมียมโอเคเพลงโจทย์ของพี่มินและพี่เน็กคืออะไรอ่ะเพลง พี่แบบไอ้คนหล่อลวงสายตาแบบเนี้ยมันดูโจเล่ไปผมรู้สึกคิดโชว์มามันน่าจะสนุกมากๆแล้วรู้สึกว่าเพลงมันเข้ากับเราด้วยแล้วก็ดีใจที่มันเป็นเพลงไทยครับผมขอเพลงโจทย์จริงๆเท่าที่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบยากเสียงมันสูงแล้วก็แบบโหเต้นไปด้วยร้องไปด้วยมันดูเหนื่อยมากเลยแต่ว่าคิดว่าเราเอาไว้ครับที่จริงผมชอบเพลงนี้แต่พอคิดว่าจะได้มาร้องแล้วก็เต้นเพลงนี้ผมรู้สึกยังชอบอยู่หรือเปล่านะเพราะแบบเป็นเพลงที่แบบสูงเป็นเพลงที่แบบท่อนฮุกมันค่อนข้างจะสูงเกินเลนส์ผมนิดนึงเลนส์เสียงผมคิดว่าการร้อง
ของผมกับการเต้นมีเลเวลที่สูงกว่าเน็กนิดนึงที่ผมอาจจะทำได้ดีกว่าเน็ก ตอนนี้ผมพอรู้ทุกอย่างแล้วผมก็คิดว่าผมยังก็มีสิทธิ์ที่จะชนะพี่มินอยู่นะพี่มินจะแพ้ผมเรื่องความจัดจ้านความเล่นหูเล่นตามั้งครับเฮ้ยมาแล้วสวัสดีครับไงตื่นแล้วหรอตื่นแล้วนี่กราฟเห็นข่าวสั้นเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้ลอง Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักทีฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอกดูไม่เป็นแบทเทิลเลยทั้งคู่อะมันดูเหมือนแบบทั้งสองคนมันเป็นแมวน้อย2ตัวมากระโดดดึงดังกันอยู่2ตัวอยากเห็นเสือ2ตัวมาขย่ำอะไม่ได้อยากเห็นแมวน้อย2ตัวมากวักมืออะเข้าใจปะเอาจริงผมตอนแรกอะผมคิดว่าเราก็แค่แบบเรามาทำโชว์ร่วมกันแล้วใครที่ทำได้ดีกว่าก็ชนะแต่มันแปลว่าตอนนี้คำว่าแบทเทิลของน้องอ่ะมันไม่ชัดด้วยตัวมันเองเลยตั้งแต่แรกมันเลยยิ่งทำให้โชว์เนี้ยมันดูไม่แบทเทิลก็เลยอยากจะฝากว่าอาจจะต้องตีโจทย์กันใหม่นิดนึงตอนแรกซีดกันไว้ว่าแบบอยากจะทำโชว์ให้มันออกมาดีจนแบบเขาไม่สามารถคัดใครออกได้มันกลายเป็นว่าผมเหมือนใส่ซับเน็กไปด้วยเงี้ยเพราะผมก็แบบอยากให้แบบทั้งสองคนมันออกมาดีผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงที่จะให้พี่มินแบบเลิกเป็นสายซับอะเพราะว่าเอาจริงอะตอนอยู่บนสเตจใช่ไหมล่ะผมคิดว่าเอาหมดอะแย่งซีนหมดอะเอาให้หมดอะต้องมองมาที่ฉันผมก็จะว่ามันเป็นการแข่งขันเนาะผมไม่ได้จะไปขัดขาอะไรพี่มินแต่ผมก็ทำของผมให้ดีให้เขาแบบมองผมให้ได้ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่ามันมีการแบบไม่ยอมพูดคุยกันแบบระหว่างการทำโชว์เหมือนแบบเน็กแต่งแรปมานะแต่เน็กเอาให้คนอื่นฟังแต่เน็กไม่ได้ให้ผมฟังแล้วจะมีแบบครั้งหนึ่งที่แบบยูเดินมาบอกว่าผมได้ฟังแรปของเน็กแล้วผมก็เอ้าทำไมอะเหมือนตอนนั้นผมก็น่าจะแบบน้อยนิดหน่อยว่าแบบแต่งเสร็จแล้วทำไมถึงไม่แบบลองแรปให้กันฟังบ้างผมก็อยากจะรู้ว่าแบบผมควรจะแต่งต่อให้ยังไงเพราะผมจะต้องแรปก่อนเพื่อที่จะส่งให้เน็กเนี่ยครับมีช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่าพี่มินคิดว่าผมมองพี่มินเป็นคู่แข่งคือพอผมเริ่มรู้สึกได้ว่าแบบพี่มินเริ่มเปลี่ยนไปตอนแรกผมก็ยังแบบพยายามไปเล่นกับพี่มินเหมือนเดิมอยู่พี่มินก็จะแบบเดินหนีหรือไม่ก็แบบตอบแบบก็ดีก็ยินดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วพี่มินก็เดินไปเลยแล้วผมก็แบบตอนนั้นผมก็รู้สึกเศร้ามากว่าแบบผมโดนทิ้งอะไรเงี้ยแล้วผมก็เดินไปห้องน้ำข้างล่างครับไปนั่งในห้องน้ำน้ำตาก็ไหลแล้วก็ร้องไห้โฮออกมารู้สึกเหมือนแบบตอนนั้นไม่มีใครคุยกับเราแล้วก็เหงามากแล้วหลังจากวันนั้นน่ะก็ที่ผมบอกผมโทรไปบอกแบบพิมพ์ไปบอกแม่ว่าแบบแม่อยากกลับบ้านที่แบบเด็กไม่อยากแข่งอะไรเงี้ยไม่รู้นะว่าเน็กสนิทกับผมไหมแต่ผมรู้สึกว่าผมสนิทกับเน็กพอมันต้องมาแข่งกันแบบเนี้ยถ้าเปรียบเทียบให้ชัดเจนมันเป็นความรู้สึกว่ากลัวอีกคนเปลี่ยนไปอันนี้ก็เหมือนกันผมกลัวแบบจากเน็กถ้าแบบเป็นเน็กที่เป็นน้องแบบน่ารักอยู่ดีๆแล้วแบบถ้าอยู่ดีน้องมองผมเป็นคู่แข่งแล้วทำตัวแปลกๆขึ้นมาผมจะแบบทำตัวยังไงเพราะผมไม่ได้เตรียมใจถึงจุดนั้นเลยแล้วผมแบบคิดว่าผมแฮนเดิลไม่ได้ด้วยถ้าแบบอยู่ดีเน็กจะมองว่าผมเป็นแบบคู่แข่งสุดๆแล้วแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะผมกับเน็กก็ต่างคนต่างไม่มีใครแบบเริ่มคุยกันก่อนวันนั้นที่แบบผมเริ่มเข้าไปคุยผมแบบเน็กนอนอยู่กระโดดทับปึ๊บเป็นอะไรทำไมไม่พูดกันมีอะไรก็พูดสิละเน็กมันก็ยิงทำทรงเก็บทรงอยู่พอคุยกันไปคุยกันมาเน็กแบบเริ่มพูดมากขึ้นว่าแบบก็เห็นว่าพี่งอนผมเลยไม่อยากคุยด้วยก่อนเนี่ยเล่นตลกเข้าสู้จนแบบเน็กคุยด้วยแล้วแบบเปิดใจกันก็ปัญหานี้ก็ถูกคลี่คลายเรียบร้อยแล้วครับพอเราได้แบบได้คุยกันตรงๆแบบจริงจังว่าแบบทำไมผมถึงเป็นแบบนั้นทำไมพี่ถึงเป็นแบบนั้นเราก็แบบกลับมายุมหัวกันเหมือนเดิมครับ
ทุกๆคำที่พูดว่ารักก็ฉันน่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอกพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความนี่ตีความเพลงนี้ไงเด็กๆต่างคนต่างคาแรคเตอร์จีบสาวคนเดียวกันใช่ครับแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไงครับแล้วแบบเจอคนเดียวกันที่ชอบแล้วก็คือมันก็บับกันไปบับกันมาแต่ก็ไม่ได้แบบจะต่อยกันขนาดนั้นเพราะยังเป็นเพื่อนกันอยู่คือการหันหน้าเข้าหากันเองมันก็รู้สึกแบทเทิลดีแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการเลือกว่าช่วงนั้นคือช่วงไหนช่วงที่เราจะส่งเข้ามาจีบผู้หญิงคือช่วงไหนท่อนฮุกกระชัดสุดว่าต้องพูดออกไปไม่ใช่คุยกันเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตัว movement นิดนึงพอมันมีสตอรี่มาครอบอะครับเวลาที่มันเป็นเพอร์ฟอร์มลักษณะนี้ครับมันเป็นคล้ายๆเหมือนเชิง acting นิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยในพาร์ทพวกนี้เนี่ยมันมีความยากกว่าเต้นรูทีนปกตินั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องทำกันบ้านดีๆนิดนึงพี่มินซับให้คนเนี้ยดูเด่นขึ้นเลยแต่ว่าพอเป็นซีนพี่มินปุ๊บอะเราต้องเด่นกว่านี้อีกถึงจะโอเคครับผมจะพยายามแบบเป็นสายซับที่มีซีนเด่นของตัวเองมากขึ้นครับเน็กอยากจะเอาชนะพี่มินจนลืมความเป็นพี่เป็นน้องผมก็ไม่ได้คิดว่าการที่ผมอยากจะเอาชนะมันจะตัดความเป็นพี่เป็นน้องนะเราทำให้เต็มที่แล้วเราชนะด้วยความที่เราแบบเต็มที่แล้วเราชนะออกมาจริงๆมากกว่าผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการแบทเทิลกันมันเป็นการที่แบบดีเรคเตอร์อยากเห็นว่าเป็นเรื่องของการที่โฟกัสตัวเองมากกว่าโฟกัสที่จะสู้กัน Battle Startตาแบบเนี้ยคงดูจูเล่ไปท่าทางแบบเนี้ยคงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยในตัวฉันเลยยังไม่เชื่อใจกันว่ากันว่าคุณหน้าตาดีหลายคนไม่เคยมีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหกตรวจคำพูดฉันทั้งหมดเธอไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้ลอง Oh baby read my mind น่าใจของฉันสักทีฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดจะไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอกพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความแค่เราลองมาคุยกันดูก่อนจะไม่ทำให้เธอต้องสงสัยก็แค่อยากจะให้เธอรู้ฉันไม่ใช่คนที่ชู้ไอ้แบบที่ทำให้เธอต้องเสียใจเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดมีมุกไม่หยอดเต็มอกให้กับไม่ได้ที่หยอกมาบอกให้ใจเธอหลอกคนเชียงใหม่เพิ่นว่าไว้ถึงบัดใจคนแรกในใจแต่หากของใครที่ผ่านมานะครับฟังและฟังเจ็บไปก็ทุนนี้คนนี้ไม่มีทางกลับครับที่ยิ่งกว่าสวรรค์มันบอกเป็นประจำพุทธแดดที่คือทรงยอดสุขมากกันนั่นน่ารักขนาดเนี้ยอยากรู้จะกินไรอาจจะเราไปดิเฮ้ยแบบนั้นตีนใครก็โทษด้วยคำพี่ยงที่เมื่อกี้พลาดทิ้งไปผมแค่อยากให้เธอได้รู้ว่าคนตรงนี้ก็จริงใจถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอก
จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักทีฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดมารักตลอดทำไมรู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอกพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ก็ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักทีฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกคำที่พูดว่ารักฉันไม่รักตลอดทำไมรู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอกพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ และนี่คือพี่ไม่หล่อลวงจาก Next และมินครับ Next ครับมินครับช่วยพูดความรู้สึกโชว์เมื่อสักครู่นี้สั้นๆได้ไหมครับ โชว์นี้พวกเราสองคนตั้งใจทำมากๆครับเพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบโชว์ที่ดีที่สุดที่เราสองคนจะทำด้วยกันได้ครับก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงความแบบกลมเกลียวของพวกเรา ก็ตั้งแต่เริ่มมิชชั่นนี้มานะครับมันคือแบบมิชชั่นแบทเทิลแล้วความจริงผมกับพี่มินเราสนิทกันมากแบบมากที่สุดในบ้านเลยครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดนะเอาจริงตอนระหว่างมิชชั่นนะครับแล้วก็มีแบบมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่เราแบบทะเลาะกันแล้วก็แบบไม่ค่อยมองหน้าไม่ค่อยติดกันครับมันเหมือนกับว่ามิชชั่นนี้มันทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็แต่ว่าจนสุดท้ายพวกเราก็แก้ไขมันแล้วก็ออกมาเป็นโชว์แบบนี้ได้ครับ ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับ ต่อไปครับทีมเกสครับคอมเมนต์อะไรกับโชว์เมื่อสักครู่นี้หน่อยเมื่อกี้บิลกินชี้ไนซ์ครับเชิญครับไนซ์ ก่อนอื่นเลยขอชมก่อนละกันครับเพราะว่าปกติดูแต่ในผ่านจอเนาะวันนี้ได้มาดูของจริงตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนเก่งมากทั้งสองคนทั้งเน็กซ์แล้วก็มินเลยเก่งมากครับผมพูดในเรื่องของพาร์ทเต้นละกันรู้สึกว่าอาจจะด้วยความตื่นเต้นหรือความประหม่าบางอย่างในการขยับเลยทำให้บางบีทบางจังหวะมันอาจจะเหลื่อมไปบ้างตอนแรกเลยครับที่เป็น Dance Battle อ่ะจังหวะมันยากอยู่แล้วด้วยที่มันเป็นบีทแบบนั้นแล้วก็การจัดระเบียบของร่างกายอาจจะไม่เข้าที่ทำให้มันเลยออกมาดูจังหวะเหลื่อมแต่ว่าพอในช่วงหลังของโชว์เนี่ยรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นเลยทำให้ดูสบายขึ้นมากๆครับผมขอบคุณไนซ์ครับบิลกินมีอะไรเสริมไหมครับก่อนเมื่อกี้พี่ไนท์พูดถึงพาร์ทเต้นเนาะก็จริงๆผมเพิ่งเคยได้ดู2คนนี้แบบจริงจังสดๆครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจมากแล้วก็ทั้งสองคนแบบเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงการเตรียมตัวอะไรมาแล้วก็ผมว่า2คนนี้จริงๆแล้วภาพหรือความรู้สึกที่เราได้รับเหมือนเป็นคนละความรู้สึกกันเลยนะเหมือนพี่มินก็จะมีความเหมือนเท่ๆหน่อยมีความมั่นใจอะไรเงี้ยส่วน Next ก็ดูน่ารักอ่ะดูแล้วยิ้มอ่ะหน้าตาดูแบบจิ้มลิ้มน่ารักอะไรเงี้ยผมว่ามันก็รีเฟล็กซ์ไปถึงตอนแรปหรือตอนร้องด้วยอะไรเงี้ยเวลามินแรปมันอาจจะดูหนักแน่นดูคมกว่าส่วน Next ก็จะดูไหลลื่นอ่ะดูไหลลื่นดูน่ารักอะไรเงี้ยชอบทั้งคู่ชอบมากๆครับผมขอบคุณบิลกินมากนะครับเชิญทีมดีเรคเตอร์ครับทั้งคู่ทำได้ดีนะคะแล้วก็มีคาแรคเตอร์หรือสไตล์ในการพรีเซนต์ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะพี่เองก็คงจะเลือกคนที่สามารถสร้างคาแรคเตอร์และดึงดูดมากที่สุดนะคะแต่ว่าถือว่าทั้งสองคนมีพัฒนาการแล้วก็ทำได้ดีมากๆค่ะเราคุยกันมาบ่อยพอสมควรเนาะเด็กๆเนาะว่าทั้งสองคนก็เป็นเป็ดที่เดินทางกันมายังค้นหาตัวเองอยู่โดยเฉพาะพี่มินที่เป็นเป็ดที่เดินพาวันนี้เรายังรู้สึกเป็นเป็ดเหมือนเดิมไหม
เป็นเป็ดที่แข็งแรงครับเป็นเป็ดกินเวย์โปรตีน วันนี้พี่มินมีเสน่ห์ขึ้นเยอะ พี่มินทำได้ดีในพาร์ทของพี่มิน วันนี้พี่เน็กก็ยังมีเสน่ห์เหมือนเดิม ดังนั้นจริงๆสุดท้ายแล้ววันนี้เราว่า2คนทำหน้าที่ในการแบทเทิลเนี้ยสมศักดิ์ศรีของการเป็น789เทรนนีทั้งคู่ ขอบคุณทั้งทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์มากๆนะครับและตอนนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วครับถ้าทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์พร้อมแล้วเชิญโหวตครับและผู้ชนะคือ Next ครับมินครับน้องจะต้องไปรอในเรดโซนก่อนนะครับNext ครับอยากพูดความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับการที่เราเป็นคนชนะไหมครับเชิญครับผมเหมือนกับว่ามันจะดีใจมันก็ดีใจไม่สุดอะครับคือเหมือนกับตอนนี้มันรู้สึกเสียใจมากกว่าหวังให้พี่มินออกมาจากเลสโซนได้ครับมันก็ดีใจที่ชนะแต่ว่ามันไม่ได้ดีใจเหมือนที่คิดไว้อ่ะก็คิดอยู่ไว้แล้วว่ามันจะต้องร้องไห้แต่ว่ามันเล่าอ่ะมินน้องขอโทษน้องอย่าพูดเพราะกับพี่มินวันนี้วันหนึ่งนะครับ ก็พี่มินสู้ๆนะแล้วก็ขึ้นมาให้ได้ก็มันยังแบบมึนๆอยู่มันก็รู้สึกแบบเตรียมใจมาแล้วประมาณนึงมันก็เลยแบบไม่ได้แบบช็อกมากเลยก็คิดไปอยู่แล้วว่าแบบในเขาก็ทำดีมากๆของเขาอยู่แล้วแล้วแบบอาจจะเป็นผมเองที่แบบยังไม่แบบก้าวข้ามกำแพงอะไรหลายๆอย่างเองเผื่อใจมาไว้นิดนึงแต่ก็มันก็ยังแอบเสียใจอยู่มันเป็นความเสียใจที่แบบเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบทนไม่ไหวแล้วเพราะแบบตอนแรกที่เราแบบจะแสดงเราก็เซตแบบกับตัวเองไว้อยู่แล้วว่าแบบเราจะทำโชว์นี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วแบบจะไม่ทำให้แบบรู้สึกว่าตัวเองลงมาจากเวทีแล้วจะรู้สึกว่าแบบเสียใจหรือเสียดายอะไรอีกเหมือนว่าเราแบบทำในส่วนของเราที่เราคิดไว้ตอนแรกอะมันคอมพลีทแล้วตอนลงมาจากเวทีก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเสียใจขนาดนั้นแล้วเก่งมากไอ้หนูเก่งมากและการแบทเทิลคู่ต่อไปนะครับเป็นการแบทเทิลของภูทัชชัยกับแมดด็อกครับโดยน้องๆทั้งสองคนนี้นะครับจะมาแบทเทิลกันในเพลงเหตุผลของคนไม่ดีของโอปอล์ประพุทธและคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบวอคอลครับและถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลstart คู่ต่อไปครับคือแม่ดอกอยากเจอใครนะไม่อยากเจอที่ตอนแรกผมอยากเจอพี่อเล็กครับเราไม่อยากเจอใครไม่อยากเจอคัพเปอร์เหรอไม่อยากเจอคัพเปอร์ครับคัพเปอร์อยากด้วยกันได้เจอกันแน่เลยไม่เอาคนที่แม้ต้องเจอนะครับได้แก่ผู้ทัชชัยครับทำไมถึงเป็นคู่นี้เดี๋ยวลองวิเคราะห์หน่อยดิ ผมว่าน่าจะแบบเป็นเพราะไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนมั้งแบบตั้งแต่มิชชั่นก่อนๆไม่เคย
อยู่กับแมดด็อกเลยแมดด็อกก็ไม่เคยอยู่กับผมเลยด้วยใช่ไหมก็เลยพอเป็นมิชชั่น4ก็เลยแบบพี่ๆก็เลยน่าจะแบบอยากเห็นผมกับแมดด็อกทำอะไรด้วยกันสักอย่างก็เลยแน่เรื่องมาแข่งกันตอนแรกผมนึกว่าจะไปอยู่กับพี่อเล็กด้วยซ้ จริงๆเคยลองวางดูว่าแมทน่าจะลองแบทเทิลกับคนนี้ภูน่าจะลองแบทเทิลกับคนนี้หลายคู่แล้วจนกระทั่งแบบมันไม่รู้สึกเฟรชแล้วก็เลยลองเขย่ากันมาอีก1 รอบที่รู้สึกว่าน่าสนใจ 2 คนเป็น 2 คนคาแรคเตอร์มีเส้นบางๆที่มันมีความเหมือนกันเล็กๆคือเสียงแต่ในเส้นเสียงนั้นๆอ่ะมันมีความบางอย่างอยู่สำหรับพี่เรียกว่าเส้นเสียงคุณชายแล้วเนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าสุดท้ายเราต้องเลือกคุณชายแค่1 เดียวคุณชายคนไหนจะอยู่ต่อไปแต่จริงส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าจริงๆถ้าเป็นเรื่องสกิลการร้องแมทดอกจะเหนือกว่าพี่ภูอยู่พี่แมทอ่ะมีสกิลในการร้องที่แข็งแรงดีมากแล้วก็สำหรับพี่อ่ะแมทอยู่บนเวทีแล้วแมทนิ่งดีมากเลยมันเลยทำให้เวลาเพอร์ฟอร์มปุ๊บอ่ะมันเลยมองเข้าไปเห็นข้างในมองไปเห็นแววตามองไปเห็นความรู้สึกที่กำลังเพอร์ฟอร์มอยู่ภูเป็นคนที่มีเสียงมีคาแรคเตอร์และมีเสน่ห์จริงๆพี่แมทก็เสียงดีนะแต่ถ้าถามพี่เสียงพี่ภูจะมีเสน่ห์แบบเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์อันนั้นเป็นจุดแข็งของพี่ภูก็เลยเป็นเหตุผลว่าอยากลองเห็นคู่นี้เจอกันสักครั้งหนึ่งทีนี้ก็จะเข้าสู่โจทย์การแบทเทิลของพี่ภูและพี่แมทก็คือทั้ง2 คนจะแบทเทิลโวคอลกันเนอะซึ่งโจทย์เพลงที่น้อง2 คนจะได้รับก็คือเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจเพลงเหตุผลของคนไม่ดีนะครับเป็นเพลงประกอบละครครับเราก็คิดโจทย์เพลงกันอยู่นานมากเปลี่ยนไปหลายแบบด้วยเพลงไทยเพลงสากลจนกระทั่งทำไมเราไม่สนใจเพลงละครดูบ้างเพราะจริงๆเพลงละครน่ะจะต้องมีความไพเราะส่วนมากมักมีคำหรือภาษาที่สละสลวยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะแปลกใหม่ดีถ้าเกิดว่าให้พวกน้องได้ลองเพอร์ฟอร์มเพลงละครมันก็จะเป็นการแบทเทิลของคู่แบทเทิลที่ต่างคนต่างมีอาวุธของตัวเองที่แข็งแรงและคราวนี้ก็เป็นเรื่องการสื่อสารอารมณ์แล้วว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันพี่ภูเริ่มทะลุได้พี่ภูเริ่มรู้สึกว่าอยากชันเลนตัวเองเป็นโวคอลครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสำคัญที่พี่ภูแสดงศักยภาพนั้นออกมาแม้เหมือนกันถ้าจะยึดติดว่าตัวเองเป็นแค่ลีดโวคอลอ่ะมันจะไม่พัฒนาไปข้างหน้าพี่แม่อาจจะต้องลองชันเลนตัวเองว่าจะทำยังไงให้มันดูชันเลนตัวเองขึ้นไปก็รู้สึกว่าได้มาแบทเทิลกับพี่ภูน่าจะสนุกดีครับมันไม่ได้มีโอกาสที่จะมาได้ร้องเพลงแข่งกันบ่อยครับก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ก็กลัวอยู่นิดนึงเรื่องจุดแข็งของแมทผมเท่าที่ผมเคยเห็นผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เวลาอยู่บนเวทีกับเวลาซ้อมเขาเป็นคนละคนเลยผมรู้สึกว่าพอขึ้นไปข้างบนแบบเหมือนเขาเป็นอีกคนหนึ่งเขาถ่ายทอดอารมณ์เพลงดีมากซึ่งมันน่ากลัวมากในจุดนั้นเพราะว่ามันจะทำให้คนดูแบบหลงเข้าไปกับอารมณ์ของเขาหลงเข้าไปกับการเล่าเรื่องของเขาแล้วผมรู้สึกว่าถ้าตรงนั้นเขาสามารถทำได้ดีกว่าผมยังไงคนดูก็เลือกเขาพี่ภูเป็นคนที่มีเหตุบ่อยแล้วแต่เสียงตอบที่ดีมากครับแต่มีจุดแข็งในเรื่องเสน่ห์ในเรื่องการน่ามองอะไรใช่ไหมครับแปลว่าผมต้องไปเพิ่มในตรงนั้นต้องให้เท่าหรือมากกว่าพี่ภูถึงจะแบบดีขึ้นมาต้องไปอัพตัวเองเยอะๆเลยผมรู้สึกว่ารายละเอียดในการร้องเพลงผมเนียบกว่าแมทเสียงน้อยกว่าแมทแล้วกันแมทจะมีบางครั้งที่แมทปิ้นบ้างปิ้นบ่อยทำให้แบบผมสบายใจเรื่องร้องแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นได้ผมจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจเหตุผลจากคนที่รักเธอมากไปมีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจจะไม่อยากจะเสียเธอไปได้เลยน้องคะเดี๋ยวเราจะปรับดนตรีให้เพลงมันดูยิ่งใหญ่ขึ้นหน่อยนึงยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะมีความแบบเรียบไปนิดนึงนะคะเราจะทำให้มันดูเป็นทรงแบบว่า original soundtrack
จริงจังมากขึ้น ตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าใครกลัวตัวเองหายอ่ะมันต้องลองให้อารมณ์มันได้ ตอนเนี้ยเราเหมือนเรามาสอบอยู่ แต่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่คอมเมนต์ที่ว่าน้องนะแค่บอกให้เห็นภาพเฉยๆว่าของจริงหรือต่อไปให้น้องฝึกให้แบบเพลงเนี้ยต้องใช้สื่ออารมณ์เยอะๆ วันนี้พี่ดูแล้วเหมือนพี่ภูมาอย่างเชิงดูแมทเยอะอะเหมือนพี่ภูแบบวันนี้มาทำกันบ้านดูอย่างเชิงว่าแมททำอะไรอยู่ ซึ่งโอเคถ้าเป็น strategy ของพี่ภูพี่ไม่ติดเลยนะแต่ครั้งหน้าถ้ามี director เช็คกับพี่ภูทำอย่างนี้ไม่ได้พี่ภูต้องใส่เต็มให้พวกพี่เห็นเพราะพี่จะไม่สามารถประเมินพี่ภูได้เลยว่าพี่ภูจะแบบวันจริงจะขนาดไหนอะเนาะผมเดาได้ว่าแมนดอกน่าใส่สุดอยู่แล้วผมก็เลยเหมือนแบบอยากเข้าไปดูก่อนเพื่อที่เราจะได้แบบหาอะไรมาสู้แมนดอกได้ครับแล้วผมคิดว่ามันก็ได้ผลนะเพราะว่าแมนดอกก็ใส่มาหมดเลยจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากเข้าไปซ้อมกับแมนดอกเท่าไหร่เพราะว่าแมนดอกก็จะรู้เชิงผมอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าแมนดอกก็น่าจะคิดเหมือนกันรู้สึกว่าวันนี้พี่ภูไม่ได้มีแรงมาร้องเพลงครับวันนี้เหมือนพี่วงใช้คำว่าอะไรนะแบบดูเชิงคืออะไรหรอ ตอนแรกผมก็กะจะดูเชิงพี่ภูอยู่ครับก็แบบว่ากะว่าจะไม่โชว์ทั้งหมดเพราะมีความคิดว่าสมมุติถ้าผมโชว์ไปแล้วพี่ภูก็ต้องเฮ้ยแมสมีอันนี้ก็ต้องมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้คิดอะไรมากครับแค่อยากให้ไดเรคเตอร์แล้วก็ครูร้องเพลงเห็นมากกว่าครับว่าสิ่งที่ผมทำไปมันโอเคไหมเพราะว่าในที่สุดผมว่าตรงนี้มันไม่ใช่ไฟนอลครับยังไงมันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆผมก็เลยไม่ได้กลัวขนาดนั้นครับแบบพี่ภูอยากรู้ก็รู้ไปใช่ครับคือหลังจากนี้ผมก็จะซ้อมกับแมนดอกเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าไม่กากอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆให้เขารู้ไปก็ไม่เสียหายเขาอาจจะแบบไปหาอะไรที่แบบดีขึ้นมาสู้กับผมก็ได้แล้วผมก็อาจจะแบบไปหาอะไรที่มันดีขึ้นมาสู้กับเขามันก็อาจจะทำให้แบบมันสนุกขึ้นผมว่าผมชอบนะเหตุผลจากคนที่ไม่ดีมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันมาจะเข้าใจก็ฉันรักเธอมากไปพูดในความแบทเทิลกันพี่ว่าจังหวะที่เหมือนสู้กันอ่ะมันไม่พอแล้วมันเหมือนแบบมันมีจุดหนึ่งที่เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือไม่ได้มาด้วยกันแล้วเราต้องดูกันไม่น่าว่าเดี๋ยวคนนี้จะขึ้นคนนี้จะหลบให้ในภาพรวมของเพลงมันยังดูดีอยู่พี่ภูเป็นรองพี่แมทอยู่นะในหลายโน้ตแต้มที่มันจะ killing อ่ะเหมือนเขาขึ้นตัวแอดลิบบางอันมัน killing part มันชัดกว่าพี่ภูต้องไปหาโน้ตตัวนึงที่ killing part แล้วมันกระแทกเขากลับไปให้ได้นะจริงๆผมรู้สึกว่าผมซ้อมมันแน่นมากพอที่แบบผมจะไม่กังวลตรงท่อนที่ผมจะโชว์เทคนิคแล้วแค่รู้สึกว่าแบบพอบางทีร้องอยู่แล้วมีเสียงแมสพุ่งขึ้นมามันทำให้แบบผมแบบเขวนิดนึงครับเขวเพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่เข้ากันมันก็เลยทำให้แบบผมร้องอยู่แล้วว่าแบบร้องต่อดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้ความมั่นใจของผมไม่เหมือนเดิมผมรู้สึกว่าในตอนนี้นะครับผมยังไม่พร้อมแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นชัดว่าต้องทำอะไรบ้างต้องไปเก็บอะไรต้องเพิ่มอะไรผมรู้สึกว่าถ้าผมทำพวกนั้นได้มันจะทำให้สิทธิ์ที่ผมแบบชนะหรือว่าโชว์ของผมที่มันจะดีขึ้นมันก็ดีได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับถ้าผมทำในสิ่งที่ผมต้องเพิ่มได้ครับมันก็จะมีสิทธิ์ชนะมากขึ้นผมก็จะตั้งใจจะเก็บร้องให้มันเนียนๆเพื่อที่จะเอาไปสู้แมนดอกได้แล้วก็พอร้องเนียนแล้วก็ค่อยใส่ลูกเล่นเข้าไปทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นครับ Battle Startฉันเป็นคนว่าไม่ฝั
สียงเธอยิ่งห้ามยิ่งทำเสมอไม่มีเหตุผลและเอาแต่ใจก็รู้ไม่พอใจแต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไปเพราะว่าคำเดียวคือรักเธอเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจจากคนที่รักเธอมากไปมีความหมายมากพอใช่ไหมขอคนมันรักมากเกินตัดใจจนไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลยสิ่งที่ฉันทำไปหลายคนคงไม่เข้าใจที่ห่วงคือใครต่อใครที่มาไกลชิดเธอจนมากไปก็รู้ว่าไม่พอใจแต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไปเพราะว่าคำเดียวคือรักเธอเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจจากคนที่รักเธอมากไปมีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจจนไม่อยากจะเสียเธอไปได้เลยเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันแม้มีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจจนไม่อยากจะเสียเธอไปได้เลยก็คนมันรักมากเกินตัดใจจนไม่อาจจะเสียเธอไปได้และนี่คือเหตุผลของคนไม่ดีของทั้งภูทัชชัยและแมดด็อกครับ ทั้งภูทัชชัยและแมดด็อกอยากให้พูดความรู้สึกสั้นๆสำหรับโชว์เมื่อสักครู่นี้ครับ ก่อนอื่นก็ผมอยากขอบคุณแมดด็อกผมชอบที่แบบเวลาเหมือนแบบเราใส่เต็มทั้งคู่แล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นโชว์ที่จริงใจแล้วก็สนุกแล้วก็ผมเชื่อว่าแมดก็คงสนุกมากเช่นกันครับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบอันนี้จะเป็นโชว์สุดท้ายในรายการหรือเปล่าที่แบบจะได้ทำแต่ก็ถ้ามันเป็นโชว์สุดท้ายจริงๆก็ดีใจที่ได้ร้องกับแมดเพราะว่ารู้สึกว่าแมดก็เป็นคนที่เก่งมากๆครับแล้วก็ขอบคุณแมดมากที่ใส่เต็มร้อยแล้วก็ดีใจมากๆ ขอบคุณภูนะครับเชิญครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพี่ภูเหมือนกันครับคือตั้งแต่เราได้รู้ว่าเราต้องไปด้วยกันผมก็เครียดมาตลอดแต่ว่าในวันนี้มันรู้สึกแบบปลดปล่อยครับมันดีใจมากๆครับที่ได้มาแข่งกับพี่แล้วก็อยากขอบคุณมากครับที่เป็น
พี่ที่ดีแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เป็นคู่แข่งครับรู้สึกว่าเหมือนเรามาทำโชว์ด้วยกันจริงๆครับผม พี่บุงครับ ผมอยากจะขอบคุณมากๆนะครับว่าในวันแรกของมิชชั่นเนี้ยครับพี่บุงได้บอกสิ่งที่ผมกลัวที่สุดอะครับก็คือการที่ผมกลัวจะเป็นเมนโวคอลละครับแบบที่ผมกักตัวเองไว้แค่ลีดแล้วไม่เคยกล้าในมิชชั่นนี้ผมก็เลยอยากจะพิสูจตัวเองอยากจะทำสิ่งยากๆอยากจะทำสิ่งที่ไม่ถนัดแล้วแบบเสี่ยงเพื่ออยากให้พี่รู้ครับว่าวันนี้ผมกล้าที่จะเป็นเมนโวคอลแล้วครับแล้ววันนี้ผมแบบทำในสิ่งที่ไม่เคยรู้ว่าทำมาได้ก่อนนะครับสิ่งที่ไม่เคยกล้าหรือสิ่งที่ไม่ถนัดครับผมใส่มาหมดเลยครับในมิชชั่นนี้แล้วก็อยากขอบคุณมากๆจริงครับอยากขอบคุณครับ พี่เชื่อว่าคนดูทางบ้านก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างกับทั้งสองคนนะครับแต่เดี๋ยวมีคอนเฟิร์มเพิ่มให้ครับทีมเกสครับมีคนหนึ่งร้องเพลงนี้บ่อยมากเหมือนกันนะครับบิลกินเชิญครับครับก็ชื่นชมทั้งสองคนก่อนนะแบบถึงความตั้งใจนะครับผมเก่งมากทั้งคู่เลยนะครับจริงๆแมดด็อกเป็นคนที่มีเสียงที่แข็งแรงนะแล้วก็ค่อนข้างแม่นพิชนะหมายถึงว่าเราจะเห็นจากตอนที่แมดด็อกแอดลิบอะไรเงี้ยการแบ่งโน้ตอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างชัดถือว่าดีเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีเรื่องของการคุมเสียงบ้างบางครั้งที่เวลาเราเล่นดอกที่มันยากๆมันอาจจะทำให้เราเห็นแผลที่มันเกิดมาบ้างก็ถ้าจะให้แนะนำแมดด็อกอยากให้แมดด็อกลองดูเรื่องไดนามิกของทั้งเพลงอะไรเงี้ยการที่เราจะเลือกใช้ช่องเสียงเพื่อที่จะสื่อสารอารมณ์ของช่วงไหนของเพลงที่มันเล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าทำให้มันสมูทมากขึ้นก็จะดีได้อีกครับผมส่วนภูเป็นคนที่ดูแล้วน่ารักคือฟังภูร้องเพลงจะรู้สึกว่าภูมีเสียงหลบที่น่าสนใจอะไรเงี้ยเสียงหลบภูน่าฟังแล้วรู้สึกว่าภูดีไซน์มาแล้วพอดีกับคนฟังอะไรเงี้ยพอฟังจะรู้สึกว่าเสียงหลบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกจับยัดเข้ามาอะไรเงี้ยฟังสบายนะครับก็อาจจะมีเรื่องพิชหรือว่าการแบ่งโน้ตแอดลิบบ้างที่คิดว่ายังพัฒนาขึ้นได้อีกนะเป็นกำลังใจทั้งคู่นะครับผมไนซ์มีอะไรจะเสริมไหมครับจริงๆเรียกได้ว่าเป็นโชว์ที่แบบทัชมากแล้วก็ตราตรึงมากทุกคนทั้งสองคนร้องดีมากทำให้ผมรู้สึกด้วยจริงๆอะไรเงี้ยภูเป็นคนที่เสียงมีเสน่ห์เสียงยิ่งแบบหลบแหบแบบผมชอบมันติดเซ็กซี่มันติดแบบอย่างเงี้ยดีอะไรเงี้ยผมชอบส่วนแบบแมดด็อกเป็นคนมีพลังมากแล้วก็การเล่นแอดลิบเก่งมากทั้งคู่ครับขอบคุณครับขอบคุณไนซ์มากนะครับต่อไปทีมดีเรคเตอร์ดีกว่าฮะเมื่อกี้ผมแอบดูระหว่างโชว์มีคนเสียน้ำตาด้วยนะครับเชิญครับจริงๆน้องทั้งสองคนนะคะมีพัฒนาการที่ดีทั้งคู่เลยนะคะก็ไม่อยากเลือกใครเลยท่านต่อไปเชิญครับคือทุกคนตรงที่นี้เครียดหมดทุกคนไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมันยากมากเลยภูเสียงเพราะมากซึ่งการที่เป็นคนเสียงเพราะมันเป็นสิ่งที่ใครเรียนแบบไม่ได้อะเพราะมันเป็นเสียงของเราเนาะส่วนแมดด็อกเลือกทำในสิ่งที่ยากซึ่งนั่นคือสิ่งที่ดีของการเป็นศิลปินการจะสร้างมาสเตอร์พีซมันไม่ใช่การทำของง่ายๆเหมือนคนอื่นทำแล้วมันจะทำออกมาแล้วเป็นมาสเตอร์พีซได้แมดด็อกเลือกสิ่งที่ยากแล้ววันนี้ก็ทำออกมาได้ดีก็เครียดกันไปตามๆกันนะของแมดด็อกจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนแบบภายนอกหรือว่าเสียงที่ได้ยินอ่ะมันดูหวือหวากล้าที่จะเสี่ยงลูกที่มันยากอ่ะตรงนั้นเรานับถือมากส่วนของภูเนี่ยภูเหมือนจะร้องดูเรียบๆแต่ว่าเป็นเสียงเรียบๆที่ดูมีอะไรข้างในเยอะมากคือมันเหมือนความเงียบที่แบบแต่ทำให้เรารู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกเศร้าไปด้วยได้เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันตัดสินยากว่าเราจะไปทางไหนดีนะแต่ก็มีเกณฑ์ในใจอยู่คนที่ไม่ได้ก็สู้ต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณพี่โฟมากนะครับเอาละครับขอบคุณทั้ง7คนทั้งจากทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์นะครับและตอนนี้ผมว่า
ถึงเวลาแล้วครับ และนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง 7 คนครับ เชิญครับ และผู้ชนะคือภูทัชชัยครับ จากคะแนนที่ออกมา6-1เราน่าจะคุยอะไรกันเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเชิญพี่ปุงครับ ไม่ก็พี่จะบอกแมทว่าแมทเก่งมากแล้วก็ขอบคุณแมทเหมือนกันที่พยายามหลุดกรอบจากเซฟโซนตัวเองแล้วก็ไม่หยุดพยายามในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราอยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่แมทสู้ต่อไปแล้วเราเชื่อจากใจของเราจริงๆว่าแมทสู้มาตั้งแต่มิชชั่น2แล้วเราเห็นความพยายามนั้นอยู่เสมอพี่แมทเราเห็นมาอยู่ตลอดขอบคุณที่ทำโชว์สนุกๆให้พี่รู้สึกว่าคู่นี้สูสีมากๆเมื่อกี้ตัดสินใจยากมากครับเมื่อกี้ตัดสินใจยากจริงๆขอบคุณครับขอบคุณพี่ปรุงมากนะครับแต่ตอนนี้แมดดอกต้องไปรอในเรสโซนก่อนนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับมาถึงผู้ชนะของเราในแบทเทิลนี้กันบ้างนะครับภูทัชชัยครับมีความรู้สึกอะไรที่อยากจะพูดที่ตัวเองได้เป็นผู้ชนะไหมครับเอาจริงๆผมก็ไม่อยากมายืนตรงนี้คนเดียวเลยครับแต่เมื่อกี้ก็ขอบคุณแมดด็อกไปแล้วก็อยากจะขอบคุณอีกรอบความพยายามของแมดผมก็จะรับต่อไว้แล้วก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับเมื่อกี้เป็นโชว์ร้องเพลงที่สนุกที่สุดตั้งแต่ผมร้องเพลงมาผมไม่เคยรู้สึกว่าการร้องเพลงมันมีอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณแมนมากที่ช่วยผลักผมไปข้างหน้าผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นเมนโวคอลแบบที่เราฝันไว้ทั้งคู่รู้สึกเสียดายครับเสียดายแต่ก็ดีใจที่ตัวเองทำได้มาขนาดนั้นครับผมไม่ได้เสียใจขนาดนั้นที่พี่ภูชนะแต่ว่าแค่เสียดายว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีขนาดกว่านี้ครับมันวันนี้แพ้ชนะมันจริงๆมันก็สำคัญสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เลือกว่าใครจะได้ไปต่อในรายการนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าในวันนี้ผมไม่ได้แบบมาแบทเทิลกับพี่ภูครับแต่มาแบทเทิลกับตัวเองจริงๆทุกอย่างที่ผมทำมันเพื่ออยากพิสูจอะไรให้ตัวเองอยากข้ามกับสิ่งที่ผมเคยทำหรือที่ผมเคยแบบว่าอยู่แค่ในแบบเซฟโซนนะครับในครั้งนี้ผมได้ออกมาแล้วมันก็ดีใจที่รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาตัวเองนะครับโคตรเศร้าไม่ชอบรู้สึกแบบนี้เลยโคตรอิโมชั่นพี่ไม่ได้ร้องไห้กับซีนตัวเองเลยดังร้องของอะไรเงี้ย และผมจะขอเริ่มการแบทเทิลคู่ถัดไปเลยนะครับ
จะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างอโปพบกับเจครับ และคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบ Dance และ Vocal และถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start ไม่เจงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ หนูขอไม่ยอมรับความจริงอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆ สุดๆครับหักเหลี่ยมโหดสุดๆ เป็นไง ได้เจอคู่กัน อยากร่วมงานกันมานาน แต่ว่าไม่น่าจะใช่สถานการณ์แบบนี้ ไม่อยาก หนูรู้สึกว่ามันแข่งกับเพื่อนอ่ะ หนูกลัวมาก แล้วหนูไม่อยากแข่งกับเจด้วยเพราะว่ามันคือมิตรภาพอ่ะ แต่มิตรภาพมันมีอยู่ในหมู่โซนหรอกนะ ไม่รู้ว่าครูโปก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความกลัวมีความหลายอย่างปนผสมกันในหัวไปหมด ทำไมคิดว่าพวกพี่ถึงเลือก2 คน หนูแค่คิดว่าหนูกับเจมันมีความเป็นเอกลักษณ์แบบมีความเป็นตัวเองทั้งคู่ แค่แบบว่าตอนเนี้ยหนูกับเจก็มีสกิลร้องที่ได้เหมือนกัน เต้นก็เต้นได้เหมือนกัน แต่ก็เหลือแค่ว่า คาแรคเตอร์ปะ คาแรคเตอร์ ของพี่สำหรับพี่ที่จับคู่2 คนนี้พี่รู้สึกว่าพี่อยากเห็น2 คนเพอร์ฟอร์มคู่กันเพราะรู้สึกว่าจะเป็นโชว์ที่ดีสำหรับผู้ชมมากๆพี่เชื่อในคุณภาพของทั้ง2 คน น่าจะเป็นการแข่งที่น่าจะสนุก เพราะว่าเราเองก็มีอะไรคล้ายๆกันบางอย่างคิดว่าน่าจะเป็นโชว์ที่มันพอสมควรครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะแพ้หรือว่าชนะหนูรู้สึกว่ามันคือการทำโชว์ร่วมกัน แค่อยากให้มีความสุขกับโชว์ อยากฝากให้เจกับอโปทำโชว์ที่แตกต่างแบบเป็นตัวเอง แล้วมาเจอกัน คู่นี้จะเป็นเท่ากันในเรื่องของ Dance และ Vocal ครับทั้ง2 อย่างเพราะสกิลน้องมีดีทั้ง2 อย่างน้องต้องโชว์ทั้ง2 อย่างมาให้เห็นเพลงโจทย์ของน้องทั้ง2 คนได้แก่เพลงนี้ครับ โอ้พอรู้เพลงแล้วโปรดีใจมาก มันเป็นเพลงที่หนูชอบมากๆหนูฟังแล้วมันก็จะมีความแบบ สำหรับ Seven Rings ปกติความเป็นแบบว่า2 ชายหนุ่มเจอกันแล้วแบบห้ามหันกันด้วยแบบฐานนะเนี่ยฉันมีเหนือกว่าฉันจะฮุบสิ่งนี้นะแต่ว่าสิ่งนี้ก็คืออาจจะต้องไปคิดมาใหม่เพราะว่ายังไม่เห็นภาพชัดอะไรครับ รู้สึกว่ามันก็เป็นเพลงที่อโปถนัดก็เลยแบบนึกภาพตัวเองไม่ออก เจเป็นไงหนักใจเหรอ ผมคิดว่าผมทำได้แหละผมคิดว่าผมเห็นภาพตัวเองที่จะสู้กับเขาได้แต่ว่าเป็นภาพที่ต่างคนต่างมีคาแรคเตอร์ที่มันเข้ากันได้แต่ว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะชอบสุด ก็จะทำยังไงเนี่ย ก็คงต้องหาลูกเล่นอะไรบางอย่างที่แบบเจสู้ไม่ได้ ยากไป อ้าว ก็กดดันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกมากกว่าด้วยแนวเพลงแนวดนตรีด้วยที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจริตเราก็คงไม่แพ้โปงอย่างเงี้ย โปรู้วิธีการใช้เสน่ห์ของตัวเองโปรู้สึกว่าเจเป็นคู่แข่งของโปที่โปฆ่าทิ้งได้ง่ายๆครับ ผมต้องงัดอะไรที่แบบตัวเองไม่เคยโชว์ออกมาให้พี่ๆได้เห็นสักทีก็สเตจนี้ก็น่าจะได้เห็นเจร่างใหม่เจกับโปอ่ะมีความแตกต่างเรื่องสไตล์การเต้นก็คือโปอาจจะเต้นเป็นความเฟมินีนหน่อยแต่ว่าเจก็เต้นความแบบมัสคูลีนที่กรูฟมันเยอะๆมาห้ำหั่นกันพูดสั้นๆกับโปแล้วแบบก็ทำตามฟิลไปเลยอยากทำอะไรทำโอ้โหทีนี้ก็ใส่กันแบบว่าท่านู่นท่านี่แล้วก็ค่อยมาจูนกันว่ามันพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยBreakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girl with tattoos who like getting in trouble. Into some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? My wrist, so much. My neck, it's frosting. They think my boss is popping. You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it. I like it. I want it. ถ้าเรื่องร้องสำหรับเราว่าอโปต้องปรับให้มันพุ่งกว่านี้ของเจเขามีความสักๆเบาๆแล้วอะมันมีความกรันช์บางอย่างข้างในมันรู้สึกมันเท่เซ็กซี่แหละแต่ของโปอาจจะต้องหาความเซ็กซี่ของอโปมั้ง
ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้อาจจะแบบใส่อะไรให้มันดูแบบมันมีเสน่ห์เย้ายวนกว่านี้มั้ง ตัวเพลงมันสูงมากๆอยู่แล้วโทนเจกับโปก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเลยครับก็อาจจะต้องลดให้มันมาอยู่ในโทนที่พวกเราสองคนร้องได้แล้วก็เหมาะกับโทนฮะ พอมันเป็นคีย์ที่ดรอปลงมามันเลยสามารถให้โปแบบใช้อินเนอร์ใส่ลงไปในเนื้อเสียงได้แล้วก็แบบอาจจะมีความแบบเซ็กซี่ในเนื้อเสียงมากขึ้นครับพี่ว่ามันอีโรติกไปอะโชว์เนี้ย ก็คือกับไวโปอ่ะไอความเซ็กซี่แบบนี้มันดูเกินวัยมันเลยก้าวข้ามไปเส้นอีโรติก หนูว่าน้องอ่ะเขาเป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้ว ใช่ แล้วทีนี้พอมันมีท่าบางอย่างที่ดูไปทางแบบเซ็กชวลหน่อยอะมันก็เลยดูแบบเกินเซ็กซี่เยอะไป ถ้าเกิดว่าเขามองแบบนั้นตั้งแต่ครั้งแรกแสดงว่ามันคือคงจะชัดจริงๆอาจจะเพิ่มความพอดีได้มากกว่านี้บางพาร์ทมันอาจจะดูแบบล้นดูเกินวัยไปหน่อยอะไรเงี้ยแบบเซ็กซี่เกินไปหน่อยอะไรอย่างงี้อาจจะเพิ่มให้มันพอดีกับเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือสตอรี่ตอนนี้เราคิดภาพตรงนี้ว่าอะไรอ่ะ ก็คือเป็นแบบว่าเด็กชายที่แบบว่าที่บ้านมีฐานะแล้วก็มาเจอกันแล้วก็แบบมาห้ามหันกันด้วยแบบว่าใครจะเหนือกว่า คือการแบทเทิลกันมันต้องมีสิ่งที่อยากได้พร้อมกันอยู่ตรงกลางเพื่อให้เกิดอินเนอร์ของความว่าฉันมาแบทเทิลเซ็กซี่กันนะเพื่อต้องการสิ่งนี้แต่ฉันไม่ได้เซ็กซี่ออกมาเพื่อต้องการเธอพี่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนมูด mindset ใหม่หมดมันจะทำให้โชว์นี้มันจะลดความเซ็กซี่ของอินเนอร์ที่เป็นอีโรติกมากขึ้นด้วยการปรับอินเนอร์โปรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายของโปเพราะว่าพอโปทำเยอะเกินการลดมันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าครับใช่ดีกว่าแบบลดน้อยกว่าเราไปเพิ่มอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะยากกว่าใช้สายตาจิกอะไรอย่างนี้มีความคูลของเจที่แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะแต่แบบให้รู้ว่าแบบโหแค่ยืนก็แบบน่ากินจังเลยอ่ะเอ้ยสำหรับพี่อะสกิลการใช้ร่างกายค่อนข้างใกล้เคียงกันพอเวลาเต้นที่เป็นท่าเต้นเหมือนกันมันเลยดูเหมือนกันทั้งคู่มันเลยทำให้เหมือนมิติของการแบทเทิลอะมันหายไปซึ่งแค่ท่าพวกนั้นอะถ้าทำให้มันเท่ขึ้นมันก็จะดูต่างกันเลยทั้งที่อยู่ในท่าเดียวกันมันก็เกิดได้ซีนแบทเทิลมากขึ้นจะบอกว่ามีความสูสีมากสูสีคือทำให้ดีมีสติอย่าหล่นเพราะเมื่อไหร่ที่เราคุมตัวเองได้เราจะคุมทุกอย่างได้คุมแม้กระทั่งดึงดูดคนให้เขาสะกดคนน่ะแต่ถ้าเราแบบร้อนตามเพลงอะไรมันจะคอนโทรลได้เพราะว่าสิ่งที่ดีแล้วเหมือนกันมากของสองคนนี้คือการใช้บอดี้ที่แบบมีไดนามิกมีหนึ่งมีกรุ๊ปเป็นคนที่ใช้ร่างกายดีทั้งคู่แล้วใกล้กันสรีระทุกอย่างแบบสูสีมากอยู่ที่วันนั้นเลยว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันสู้ๆเสร็จแล้วค่ะลงไปหน้าสุดท้ายถ้าไม่มีอะไรก็ไม่จำเป็นต้องมีนะทีมงานจะวื้อทีเดียวเนาะโอเคครับครั้งเนี้ยหนูจะมั่นใจเพราะว่ามันต้องจำเป็นละอันนี้หรือว่าเริ่ม worst case ละจำเป็นที่จะต้องมั่นใจในความสามารถของตัวเองสักหน่อยนึงครั้งนี้ตัวเองต้องดึงศักยภาพตัวเองที่มีทั้งหมดตั้งแต่อยู่ที่นี่มาออกมาให้ได้เพื่อจะได้เดบิวต์ครับเต้นมันเป็นโชว์ที่ที่สุดเอาละมันมาละตายและถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start
Yeah, breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girl with tattoos, so like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. I must have all of my favorite things. Been through some bad things, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up, be covered in a swing. Ride my own shake like a ride water scene, yeah. My wrist, so rushy, my neck, let's fancy. Big, deposit for my class, it's popping. You like my hair? She thinks this body, I see, I like it, I want it, I get it, I'm cool, I get it. But ain't coming no misses. But matching diamond for 6 of my. I'd rather spoil all my friends with my riches. Think retail therapy, my new addiction. Whoever says money can solve your problems must not have had enough money can solve them. They say which one us and now I will know them. Happiness is the same price I paid for them. It's spinning, my skin is gleaming. Don't make it shine, I know you've seen it. Hold on, a crib just for deposit. Was his and hers, I want it, I get it. Got my receipts feeling like phone number. Even the money the wrong number. Black cards, my daily scar. The way you send the tone for me. I know you do brag, but I'm like put it in a bag, yeah. When you see them racks, dancing up like yeah. Couldn't step on the bar, making a back in my lip. Give me the look, never mind, I got a shit. Nothing but never be shit. Look at my neck, look at my chest. Ain't got any money to pay respect. Ain't no budget where I'm on the set. If I like it, that's what I get.และนี่คือ Seven Rings จากอโปและเจนะครับ ว้าว เหนื่อยครับ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านน่าจะอยากฟังความรู้สึกจากน้องทั้งสองนะครับสำหรับโชว์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ สำหรับโปแล้วเพลง Seven Rings เป็นเพลงที่เราได้ลงแนวคิดของทั้งสองคนครับแล้วก็ทั้งใส่ไอเดียปรับเปลี่ยนโคโรกราฟหรือแบบว่าการร้องต่างๆเพื่อให้แบบเข้ากับทั้งคู่มากที่สุดแล้วก็พวกเราเต็มที่กับโชว์นี้มากๆแล้วก็เพลงนี้ Seven Rings ที่แบบว่าทุกคนเห็นว่ามันอาจจะเป็นภาพของภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับของต้นฉบับของอารีนาแต่ว่าพวกเราก็เอามาดัดแปลงแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองของทั้งสองคนให้ได้มากที่สุดครับขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับขอบคุณอโปนะครับต่อไปเจเชิญครับ สำหรับเจนะครับโชว์นี้เป็นโชว์ที่พวกเราทั้งสองคนตั้งใจมากๆแล้วก็อยากจะให้โชว์นี้มันออกมาดีที่สุดถึงแม้ว่าวันนี้เราจะต้องมีคนหนึ่งที่จะได้ไปต่อแล้วก็จะต้องตกรอบไปแต่ว่าเราก็ได้คุยกันแล้วว่ามันก็ต้องมีวันนี้แหละต่อให้แบบจะอีกกี่ครั้งอีกกี่เดือนยังไงมันก็ต้องมีวันนี้ซึ่งเราทั้งสองตั้งใจว่าให้วันนี้ทำโชว์มาให้มีความสุขที่สุดขอบคุณครับ ต่อไปทีมเกสครับ ก่อนอื่นเลยอโปกับเจเก่งมาก คือผมจดไว้นะว่าแบบ musicality เรื่อง basic isolation ไม่มีใครกินกันลงจริงๆ มันไม่เหมือนการแข่งขันเลยสำหรับผมตอนเนี้ย เหมือนการคอลแลบกัน
ของศิลปินทั้งสองท่านมากกว่า ซึ่งมันยากมากจริงๆครับ ขอบคุณไนซ์ครับบิลกินมีอะไรจะเสริมไหมครับ กับโชว์ตะกี้ผมรู้สึกเหมือนผมแบบถูกสะกดเหมือนเราแบบไม่สามารถหยุดมองใครทั้งสองคนได้เลยนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าทั้งสองคนจริงใจกับการเพอร์ฟอร์มครั้งนี้มากๆอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความรู้สึกที่มันออกมาผ่าน movement ของร่างกายผ่าน accent การร้องการเปล่งเสียงการดีไซน์การร้องมาดูจริงใจอย่างที่ไนซ์บอกนะรู้สึกเหมือนเห็นศิลปินสองคนมาคอลแลปส์กันคือเห็นสีทั้งสองสีเนี่ยรวมกันดันเป็นสีที่พิเศษขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเก่งมากครับ ขอบคุณครับ เครียดมากเลย แล้วก็ใจสั่นมากๆมากๆพี่เคยบอกทั้งสองคนในห้องซ้อมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ตัดสินยากมาก เพราะว่ามันความเท่าเทียมกันมันเห็นชัดมากอะว่าไม่รู้จะให้ใคร แล้วพี่ก็บอกไว้ว่าก็มาดูแล้วกันเนาะว่าใครจะทำได้ดีบนสเตจกว่ากันเครียดค่ะให้คนอื่นพูดต่อแล้วกันค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเจด้าครับ พี่ชอบอาโป ชอบตั้งแต่มิชชั่นหนึ่งชอบจนถึงวันนี้ก็ยังชอบ แต่ปัญหาคือความชอบเหมือนเดิมนี่แหละมันแปลว่าพี่ชอบเท่าเดิมในขณะที่วันนี้พี่ชอบเจขึ้นเยอะมากเสียงเจร้องออกมามันเท่มากแล้วก็การเต้นการอะไรก็แล้วแต่มันเท่มากมันทำให้พี่แบบชอบเจขึ้นมาแบบเยอะมากเลยทีเดียวพี่อ้ำครับ ค่ะก็จริงๆเห็นด้วยกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะว่าสองคนนี้เก่งมากนะคะแล้วก็เมื่อกี้มันเป็นโชว์ที่พี่รู้สึกว่าเราสามารถเห็นได้จากการโชว์ที่แบบเป็นมืออาชีพแล้วทำแบบนี้เลยอะค่ะไม่ได้เหมือนกับเป็นลูกกี้เลยเพลงนี้จากต้นฉบับมาอาจจะรู้สึกว่าอาโปอาจจะตีความเพลงนี้ได้ง่ายกว่าเจแต่ว่าสิ่งที่เจทำออกมามันก็ทำให้เขาดูเท่ขึ้นแล้วก็มีความดูเซ็กซี่ในแบบของเขาค่ะแล้วก็มีความแข็งแรงส่วนอาโปก็จะเป็นมีความโดดเด่นมากๆแล้วก็คาแรคเตอร์ชัดดึงดูดสายตานะคะซึ่งวันนี้ก็มันดีทั้งคู่จริงๆค่ะตอนนี้ทุกคนก็เครียดค่ะขอบคุณพี่แอมนะครับ จริงๆตั้งแต่ตอนแจกโจทย์คู่นี้แล้วครับคุยกับทางพี่ยงไว้ว่าอยากเห็นโชว์ที่สนุกแล้วก็เป็นโชว์ที่ดีอีกหนึ่งโชว์สำหรับรายการ789 Survival ซึ่งพี่ว่ามันตอบโจทย์ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนทั้งอโปและเจที่ทำโชว์ที่ดีออกมาให้เราได้ดูไม่ต้องเสียใจว่าใครจะได้ไปต่อหรือใครไม่ได้ไปต่อแต่วันนี้พี่ว่าน้องๆทั้งสองคนพิสูจน์ให้เราเห็นว่าน้องๆเองมีความสามารถและสามารถเพอร์ฟอร์มได้น่าประทับใจทั้งคู่ส่วนเกณฑ์ของเราในการวัดในรอบนี้จริงๆมันยากมากเราคงจะดูว่าใครที่ดึงดูดสายตาได้ดีที่สุดและโดดเด่นได้ดีที่สุดครับขอบคุณครับถ้าทั้ง7คนพร้อมแล้ว เชิญโหวตครับ และคนที่ชนะ คืออาโปครับ ขอบคุณครับ เชิญรอในเลสโซนครับ อยากจะบอกกับเจว่าโปภูมิใจในตัวเจมากๆแล้วก็ไม่อยากให้เจคิดว่าเจไม่เก่งอยากให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามขอให้เจแค่อย่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งอย่าน้อยใจกับรอบนี้
ก็ถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นความเสียใจที่เราดีใจแล้วก็สบายใจมากกว่าที่ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าโชว์นี้มันได้คุณภาพได้ประสิทธิภาพแล้วก็มันออกมาพวกเราทั้งคู่มีความสุขมากๆแค่นี้ก็ และคู่ต่อไปที่จะออกมาแบทเทิลกันนะครับ เป็นการแบทเทิลกันระหว่าง AA พบกับชีสครับ และคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบแดนซ์และคาริสมานะครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทครับ ก็ดีที่เป็นชีสก็ค่อนข้างสนิทมากกว่าคนอื่นเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมาหลายมิชชั่นแล้วก็เคยทำคอนเทนต์ด้วยกันอะไรอย่างนี้บ่อย รู้สึกดีครับ ดีใจผมพูดตรงๆเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่นี่แล้วแบบว่าเอเดินลงมาจากตึกบันไดก็พยายามทักเอแต่เอมองแล้วเอก็เดินไปเลยแล้วแบบก็เลยไม่คิดว่าวันนี้จะแบบมาทำโชว์แล้วก็สนิทกับเอได้ครับเอก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่น่ารักภายนอกเอจะดูแบบนิ่งๆดูแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่ผมก็มีเซนส์หรือความเชื่ออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าในใจลึกๆเอก็บอกว่าเป็นคนที่แบบว่าอ่อนโยนก็จะเสียดายนิดนึงถ้าอยู่กับชีสแล้วแบบว่าต้องเลือกหนึ่งคนที่ต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ชิดเป็นไงบ้างกับการได้คู่กัน แล้วตอนนี้ก็มาแบทเทิลกันแต่อันนี้มันต่างนะมันอาจจะทำเพอร์ฟอร์มด้วยกันแต่มันคือการแบทเทิลเนอะ ค่ะ คิดว่าอยู่แล้วไหมว่าจะคู่กัน ก็คิดว่าอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นชีสเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นใครชีส ทำไมครับทำไม ฝีมือการเต้นการร้องอะไรอย่างงี้คล้ายๆกันแล้วก็น่าจะโดนจับคู่ครับ ชี้กับเอเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์อะไรอย่างที่ใกล้เคียงกันเดี๋ยวพอได้โจทย์เพลงไปแล้วเราได้โฟกัสในสิ่งที่มันเป็นตัวเรามากขึ้นนะโชว์ทั้งโชว์มันก็จะมีโอกาสที่มันจะนำเสนอความเป็นตัวเองของชี้กับเอได้มากขึ้นโจทย์ของชีสและเอในการแบทเทิลคือแดนซ์และคาริสมาเพลงโจทย์คือเพลงนี้ครับยอมตอนเปิดเพลงมาตอนแรกก็คืองงๆว่าเอ้ยเพลงอะไรนะไม่คุ้นเลยแต่พอบอกว่าเพลงหยอกๆก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเป็นเพลงนี้เพลงนี้ที่มันเหมาะกับชีสแล้วก็เอเพราะว่ามันเป็นความน่ารักที่แบบว่าทุกคนเขาจะมองเข้ามาที่ผมกับเออะไรอย่างเงี้ยครับเคยเต้นเพลงหยอกๆไปแล้วครั้งหนึ่งตอนโชว์เคสของกอริลลาตอนนั้นเต้นกับออโต้แป๊บหนึ่งเขาโทรตามมาหยอกอาบน้ำเดี๋ยวโทรกลับนะหยอกคงต้องไปนอนก่อนละ ก็ตอนได้ยินเพลงหยอกๆเปิดขึ้นมาก็แบบเฮ้ยคุ้นๆตอนนั้นโชว์ที่ทำกับออโต้ก็น่ารักมากเราก็แบบว่าเต้นไม่เยอะหลักๆเป็นเรื่องการเพอร์ฟอร์มเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยครับเพลงมันจะมีความน่ารักสดใสแต่ว่าการเต้นมันควรจะมีความเท่ครับแล้วมันจะทำให้เพลงมันมีไดนามิกมากขึ้นพอหลายๆคนบอกว่าผมน่ารักก็รู้สึกว่าแบบผมก็อยากเท่บ้างนะอะไรอย่างงี้แต่พอเจอจริงๆก็รู้สึกว่ามันก็ท้าทายเราก็ลองฝึกไปก่อนหยอกๆมันออกแนวแบบน่ารักมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยากแบทเทิลทางเนี้ยแต่ว่าพอพี่ยงเขาบอกว่าแบทเทิลแบบเท่ก็แบบว่ามีความหวังขึ้นมานิดนึงว่าแบบว่าอาจจะสู้ได้ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นน่ารักสไตล์แบบนี้อยากมีกลิ่นอายความเท่ก็ใส่ความเท่ลงมาให้พี่ดูพี่อาจจะให้ลักษณะว่าอยากมีท่าอะไรโคโรกราฟอะไรที่อยากจะนำเสนอหรืออยากทำสามารถทำได้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวคุณครูจะมาประกบแล้วเสร็จแล้วพอเวลาถึง Director Check แล้วก็วันที่คุณครูเข้ามาคุณครูจะมีโครงบางอย่างมาแล้วปรับกับน้องดังนั้นถ้าน้องมีอินพุตอะไรใส่กันก็ทำงานร่วมกันกับครูได้ไม่ต้องกลัวว่าครูจะเปลี่ยนทั้งหมดเพราะจริงๆเป็นการทำงานที่เขาจะมีโครงมาให้เฉยๆแล้วน้องก็สามารถที่จะปรับได้ครับน่าจะคิดท่าเต้นประมาณ 80% แล้วก็ชีน่าจะคิดอีกประมาณ 10% แล้วก็คุณครูคิดอีก 10% ซึ่งก็ไม่เคยคิดท่าเต้นเองแบบว่าจริงจังมาก่อนเลยก็อันนี้เป็นครั้งแรกมิชชั่นนี้เลยก็ต้องใช้เวลากับการคิดท่าเต้นนิดนึงก็จะคิดท่ามาส่วนผมก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดในมุมของแบบว่าคนดูแบบว่าภาพเพอร์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยครับคอยสังเกตว่าท่าไหนที่ว่ามันปรับได้หรือแบบภาพเพอร์ฟอร์มเป็นอย่างนี้ไหมให้แบบมันดูเท่ขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแป๊บหนึ่งแม่โทรตามมาขับรถจะโทรกลับนะหยอกล้อเล่นชอบปะละอีแป๊บหนึ่งเขาโทรตามมาหยอกอาบน้ำจะโทรกลับนะหยอกคงต้องไปนอนก่อนละสนใจกันบ้างยังท
ถ้าวันนี้ต้องแบทเทิลกันอะพี่ชีตก็คือน่าจะชนะเลยอะคือวันนี้แบบพี่เอพลังงานน้อยมากลองไปปรับดูแล้วกันว่าจะทำยังไงให้มันแบบต้องงัดตัวเองขึ้นมาเยอะๆเลยอะเพราะพอมันเป็นแบบนี้แล้วว่าพี่ชีตเองก็เข้าทางเรื่องเต้นอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยครับดังนั้นต้องเอาอีกเนาะพี่เอนะครับก็วันนี้ดีเรคเตอร์เช็คก็ยังไม่ค่อยดีครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นก็มีลืมท่อนบ้าง แล้วก็ท่าเต้นก็คือเราก็ได้ซ้อมท่าเต้นมาเมื่อวานวันหนึ่งเพราะเราเพิ่งคิดเมื่อวานเนาะแต่พอวันนี้มันขึ้นไปแล้วมันตื่นเต้นเรายังไม่ค่อยมั่นใจกับท่าเต้นเลยวันนี้ก็ยังซื่อๆอยู่ความจริงแล้วเอทำได้ดีกว่านี้ครับแบบว่าตอนนี้แบบเหมือนเอน่าจะยังไม่ตื่นด้วยแล้วก็แบบว่ายังไม่มั่นใจเรื่องท่าเต้นการร้องบล็อกกิ้งอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยจำได้ไหมว่าเรามีนัดกันอยากคุยเรื่องนี้มันสำคัญวันที่7 เดือน 4เกือบ6 เดือนตั้งแต่เราคุยกันฝึกพูดแล้วก็จบทุกวันต้องพูดคำนี้เธอไม่ขอกันแล้วรอคิดแล้วเป็นแค่คนคุยแล้วเป็นนี้ก็แค่คนคุยนะอยู่ติดดอยนอนติดคอย แต่ประทับใจที่2คนมีพัฒนาการมันได้ตอนช่วงแรกตอนช่วงหลังก็คือเหนื่อยแล้วดังนั้นจริงๆสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะเต้นไปด้วยลองไปด้วยอาจจะต้องฝึกชีกเออาจจะต้องส่งอินเนอร์อะไรหรือพลังออกมาให้เยอะกว่านี้หน่อยพอเวลาอินเนอร์มันเบามันจะดึงดูดให้คนสนใจเราน้อยต้องมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ส่งพลังไปเยอะสิ่งที่ขาดอยู่ตอนนี้คือมันไม่มีรีแอคของกันและกันเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะมันคือต่างคนต่างสนใจแต่กล้องแล้วก็จะโชว์แต่ของตัวเองอ่ะแล้วความแบทเทิลความที่มันอยู่บนเวทีกันแค่2คนน่ะมันเลยหายไปหมดเลยพอมา Director Check ครั้งที่2ครั้งนี้ก็มั่นใจเรื่องท่าเต้นเยอะขึ้นกว่าครั้งแรกเยอะเลยก็สามารถมาโฟกัสเรื่องการเล่นสีหน้าหรือว่าการร้องมากขึ้นแล้วเพราะว่าตั้งแต่ Pop Up Check หรือว่า Director Check ครั้งที่1รู้สึกว่าชีททำได้ดีกว่ามาตลอดเวลาแต่ว่าพอมาถึง Director Check ครั้งที่2รู้สึกว่าครั้งนี้ AA กับชีทสูสีกันมากขึ้นคือมันก็ยังไม่ตรงในชั้นที่แบบว่าพี่เขาอยากให้เราเท่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่โทษตัวเองครับเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่โชว์ให้พี่เดเตอร์ดูก็คือมันก็คือโชว์ที่แบบแสดงความเป็นตัวผมความน่ารักอะไรก็ตามที่มันออกมามันคือตัวผมที่ออกมาจริงๆซึ่งผมรู้สึกว่ารู้สึกดีที่บอกว่าตัวเองจริงใจกับตัวเองแค่เรื่องเท่ที่มันยังไม่ได้มันก็คือสิ่งที่แบบต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษามันก็แอบกลัวอยู่ว่าถ้าสมมติว่าไปโชว์จริงๆแล้วมันก็อาจจะออกมาแบบไม่ตรงไดเรกชันแต่ผมเชื่อว่าผมจะทำโชว์ออกมาได้เต็มที่แล้วก็มีความสุขก็รู้สึกว่าตอนนี้เรามีเวลาซ้อมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพยายามแบบว่ามองตัวเองในกระจกเยอะๆหรือว่าคุยกับชีทเยอะๆแล้วก็ตีความเพลงให้ถูกต้องแต่ว่าก็รู้สึกอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าก็ตั้งแต่มิชชั่นที่แล้วที่เต้น Case from 4-3 มีฟีลคล้ายๆกันที่เขาอยากได้ความทาเลนต์ซึ่งตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าทำไม่ค่อยได้แต่ว่าพอมิชชั่นนี้เราต้องกลับมาทำอีกครั้งก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าต้องทำยังไงแต่ว่าก็เดี๋ยวพยายามทำไปเรื่องคาลิสมาการแสดงสีหน้าคือก่อนที่จะเป็นวันโชว์ครับมันมีวันที่เหมือนผมกับเอไปเรียนเต้นกับครูเจด้าวันนั้นจริงๆครูเจด้าครับมาดูเรื่องสีหน้าให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอแบบว่ายังแบบไม่ได้เผยความแบบเป็นเอออกมาแบบยังติดขี้อายอยู่อะไรเงี้ยครับครูเจด้าเลยเลือกให้ผมแบบมองหน้ากับเอและคุยแล้วแบบว่าร้องเพลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับน่ารักดีก็แค่คนคุยอยู่ติดเธอรอติดคอยติดทุกเช้ายิ่งก็นอนรอเขาคืนความสุขให้เราเธอจะยังไงรู้สึกว่ามันต้องซ้อมเยอะๆเราก็ต้องดูวิธีการสื่อสารอารมณ์ก่อนอันนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่เซ็นเตอร์ตลอดเวลาหรืออาจจะไปอยู่ข้างๆบ้างก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องการสื่อสารอารมณ์ขนาดนั้นแต่ว่าพออันนี้มันเป็นระหว่าง2คนมันก็ต้องสื่อสารอารมณ์ตลอดเวลาก็เดี๋ยวจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start ครับ Yeah จำได้ไหมว่าเรามีนัดกัน อยากคุยเรื่องนี้มันสำคัญ วันที่7 เดือน 4 เกือบ6 เดือนตั้งแต่เราคุยกัน ฝึกพูดหน้ากระจกทุกวันต้องพูดคำไหนเธอมาขอกัน หน้าร้อนที่แล้วเป็นแค่คนคุย หน้าร้อนปีนี้ก็แค่คนคุย Now ยิ่งกว่าติดดอยรอบิตคอยน์คืนทุกเช้ายิ่งกว่านอนรอเขาคืนความสุขให้เราเลื่อนขั้นได้ไหมเธอจะยังไงพูดเลยได้ไหมจะได้ไปก่อนระวังเดี๋ยวก็โดนทำให้ตายหรอกใจเย็นเกินไปไหมตอบหน่อยลองหาอะไร What you waiting for What you waiting for ตกลงเราพบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม What you waiting for เธอช่วยทำให้รอหรือต้องให้หายไปใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนวันหนึ่งไม่โทรตามหยอกขับรถจะโทรกลับนะหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละรอเล่นชอบปะละอีครั้งหนึ่งพอโทรตามหยอกอาบน้ำจะโทรกลับนะหยอกคงต้องไปนอนก่อนละสนใจกันบางอย่างคอยจะนอนไม่หลับคอยฉันทักไปคอยจะลองนั้นรู้ว่าเราอยู่กับใครจะไปแบบชุดใหญ่ไฟกาพิษแปลว่าเธอทักมาเลยเงียบยิบที่ยังอยากคุยกันเอามา20หายบอกงงหายเข้าไปในเลนช่างโซไรมาหายแบบนินจาหาตัวรียังตึงยอมแล้วเธอยอมกันได้ยัง Let's go ใจเย็นเกินไปไหมตอบหน่อยลองหาอะไร What you waiting for What you waiting for ตกลงเราพบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยได้ไหม What you waiting for เธอช่วยทำให้รอหรือต้องให้หายไปใช่ไหมโชคดีนักฉันคงต้องไปก่อน What you waiting for What you waiting for ตกลงเราคบกันแบบไหนทำให้ชัดเจนหน่อยเธอชอบทำให้รอ What you waiting หรือต้องให้หายไปใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไปก่อน ไม่โทรตามหยอกขับรถจะโทรกลับนะหยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนและรอเล่ชอบปะละอีแป๊บนึงพอโทรตามหยอกอาบน้ำจะโทรกลับนะหยอกคงต้องไปนอนก่อนและสนใจกันบ้างยัง และนี่คือหยอกจาก AA และชีสครับฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับอยากให้น้องๆทั้งคู่พูดความรู้สึกที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ สนุกดีนะครับตอนได้โชว์กับชีสก็รู้สึกสนุกมากแล้วเราเองก็เชื่อว่าทั้ง AA และชีสก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ดีใจที่วันนี้เราได้มาโชว์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณ AA ครับชีสว่าไงบ้างครับ วันนี้ก็ดีใจที่ผมกับเอได้แบบว่าร่วมฝ่าทุกอุปสรรคในการเต้นมาด้วยกันมาแล้วแบบมาโชว์วันนี้แล้วแบบผมรู้สึกพอใจกับโชว์วันนี้มากๆครับแล้วก็รู้สึกด้วยว่าเอก็ทำเต็มที่เหมือนกันครับผมเพราะว่าเอาเท่าพูดตรงๆเลยตั้งแต่ตอนที่เอซ้อมมาผมยังไม่เคยเห็นเอร่างนี้เลยแบบน่ากลัวมากก็รู้สึกว่าวันนี้เอเก่งมากครับผม ขอบคุณชีสนะครับต่อไปทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์นะครับขอคอมเมนต์โชว์เมื่อสักครู่นี้ด้วยครับเชิญครับ
ทั้งคู่นะครับทั้ง AA ทั้งเชสครับดูโชว์ตะกี้แล้วรู้สึกว่ายิ้มไปด้วยตลอดโชว์เลยส่งคนแบบน่ารักนะส่งความรู้สึกมาแบบเต็มเลยนะแบบยิ้มไปด้วยมันหยุดยิ้มไม่ได้เลยทั้งคู่เลยน่ารักมากทั้งคู่มีเสน่ห์ทั้งคู่เลยนะก็แล้วก็อาจจะฝึกเรื่องการคุมเสียงหรือการความแข็งแรงของการร้องอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่ารวมๆแล้วน่ารักครับผมขอบคุณบิลกินมากนะครับไนซ์มีอะไรจะฝากถึงน้องๆทั้งคู่ไหมครับชีสเป็นคนที่ใช้บอดี้ใช้ร่างกายได้ดีมากใช่จัดระเบียบร่างกายจัดโพสเจอร์ต่างๆได้ดีมากส่วน AA เป็นคนที่บริหารเสน่ห์เก่งมากแบบว่ากล้องมารับเหมือนรู้มุมรู้ทุกอย่างแล้วก็ทำให้สายตามันดึงดูดเนาะคือนัดเพลงนี้มันเป็นเพลงเร็วก็จริงแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันมีท่อนที่มันสามารถผ่อนได้จากเร็วไปหนักมาเบามาช้าได้กว่านี้เยอะเลยรวมไปถึงการร้องด้วยพอไดนามิกเต้นแล้วร้องมันต้องไปด้วยกันผมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นเดียวไปหน่อยสำหรับโชว์นี้ครับเป็นโชว์เพลงสนุกที่ดูแล้วเครียดมากเลยอ่ะมันเครียดตรงที่ต้องมาตัดสินอะแบบมันมีความสุขไปหมดเลยอ่ะกับเพลงนี้อ่ะชีสเนี่ยตั้งแต่รอบซ้อมชีสเป็นคนที่แบบดูน่ารักแบบตลอดอะแล้วก็เต้นแข็งแรงคือผมเห็นความเหนื่อยเลยเห็นความเหนื่อยของชีสอะเพราะว่าเหมือนกับแบบเราเห็นเขาตั้งแต่มิชชั่นแรกๆแบบโอ้โหรู้เลยว่าความสดใสวันเนี้ยทำงานหนักมากตั้งแต่เราดูซ้อมในห้องซ้อมที่มาเจอกันที่พี่บอกว่าดูครั้งแรกเรารู้สึกทั้งคู่เก่งขึ้นมีพัฒนาการขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเห็นจากเดย์วันมาแล้วก็รู้เลยว่าพยายามมากๆทั้งคู่แล้วก็คาริสมามีทั้งคู่ค่ะสกิลการเต้นพัฒนาทั้งคู่คู่เนี้ยเป็นคู่ที่แบบไม่อยากตัดสินที่สุดเลยอะข้ามได้ปะ รู้สึกว่าอิจฉาคนทางบ้านที่เขาจะได้นั่งดูแล้วก็แบบน่ารักอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องมาตัดสินแบบเราอะคือชีสนะคะถ้าเกิดใครที่ดูมาตั้งแต่แรกจะเห็นเลยว่าน้องแบบพัฒนามากๆโดยเฉพาะเรื่องการร้องนะคะแล้วก็เรื่องของคาริสมาอะไรเงี้ยตอนแรกรู้สึกว่าน่ารักเฉยๆสดใสเฉยๆแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็เริ่มมีความเท่แล้วก็อย่างที่ครูเจบอกว่าการเต้นเขาก็แข็งแรงนะคะ AA ก็คือวันเนี้ยไม่เคยเห็น AA ทำหน้าสดใสได้ดีขนาดนี้มาก่อนคือรู้สึกว่าแบบทั้งคู่อ่ะวันเนี้ยทำดีมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากดูอย่างมีความสุขมากเลยแต่ว่าตอนเนี้ยเสียใจขอบคุณค่ะทั้งสองคนมีเสน่ห์ทั้งสองคนมีพัฒนาการที่ดีทั้งคู่ชีทมีพัฒนาการที่ค่อยๆมาแต่ค่อยๆมาอย่างช้าๆแต่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆจากวันแรกที่เจอกันที่ร้องกันไม่ได้เลยตั้งแต่โชว์เคสพี่อยากให้พูดกับชีทคำหนึ่งว่าชีทต้องภูมิใจในตัวเองในวันนี้มากๆที่มาอยู่ถึงวันนี้ได้มันพรูฟอะไรหลายๆอย่างเยอะมากชีทเก่งมากเอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรางัดกันหลายรอบเนาะเอฟังและเอไปปรับใช้ในรูปแบบที่เอคิดว่าถ้าเหมาะสมกับเอและเอนำไปใช้และเอหาผลลัพธ์รีซอลนั้นมาให้กว่าจะมาถึงหยอกๆในเวอร์ชันวันนี้เราชอบสิ่งที่เอให้เรามากในวันนี้ก็คือว่าเราเห็นเวอร์ชันหยอกๆในรูปแบบสีสันใหม่ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนมันคือเวอร์ชันแบบเท่ขึ้นอะแล้วดูเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มันมีมิติบางอย่างอย่างที่พี่อั้นบอกเลยพี่หวังว่าเอจะพัฒนาการอย่างมั่นคงแบบนี้ต่อไปแล้วก็อยากให้ทั้งสองคนสู้ๆต่อไปขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทั้งทีมเกสและทีมไดเรคเตอร์ทั้ง7คนนะครับและตอนนี้ผมว่าได้เวลาแล้วเชิญทั้ง7ท่านโหวตครับและนี่คือคะแนนรวมจากพี่ๆทั้ง7คนนะครับ
และผู้ชนะคือชีสครับ ขอบคุณครับ เอครับ ไม่ได้แปลว่าน้องทำไม่ดีนะครับ แต่ตอนนี้เชิญรอที่เลสโซนก่อนเลยครับ มาถึงผู้ชนะของเรานะครับชีสอยากพูดความรู้สึกอะไรสักหน่อยไหมครับ ก็อย่างแรกเลยก็อยากจะขอบคุณเอครับผมที่แบบว่าอยู่กับผมตั้งแต่เริ่มมิชชั่นจนมาถึงวันนี้นะครับ ที่แบบว่าได้มาเต้นด้วยกัน และได้เห็นว่าเต็มที่กับผมกับงานนี้กับสิ่งที่เราสองคนทำผมดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเก่งมากๆเลยนะที่แบบว่าทำให้ชีสมีวันนี้ได้ แล้วก็ต่อมาก็อยากจะขอบคุณพี่ๆไดเรคเตอร์แล้วก็พี่เกสนะครับผมที่เห็นศักยภาพในตัวผมที่ทำให้ผมชนะในรอบนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยอยากจะขอบคุณพี่ยงครับผมที่ในมิชชั่น3ที่จะเป็นผมที่ไม่ได้อยู่ต่อในรายการนี้แล้วแต่ก็ให้โอกาสผมได้มาทำมิชชั่น4แล้วก็ได้พูดตัวเองว่าผมก็มีศักยภาพของผมที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นก็ขอบคุณรายการนี้และขอบคุณพี่ยงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณชีสเช่นกันนะครับ ที่ใช้โอกาสที่เราได้มาอย่างคุ้มค่าเชิญรอที่รอบต่อไปครับ ขอบคุณครับดีใจที่มีวันนี้ที่แบบผมได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าผมก็มีดีในแบบของผลแล้วก็ชนะมิชชั่นนี้ได้ครับ ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำแบบว่าทำโชว์เรื่องคาริสมาออกมาได้ดีขนาดนี้แล้วก็มีคนชมเรื่องคาริสมาเพราะตอนแรกค่อนข้างกังวลเรื่องคาริสมานิดนึงครับเพราะว่าก่อนอันนี้ก็คือทำได้ไม่เคยเท่าชีสแต่วันนี้ก็รู้สึกว่าสูสีกับชีสเลยก็ดีใจนะครับ คือรู้สึกนะว่าผมกับแบบเต็มที่สุดๆเลยแล้วก็เห็นมีแววตาตอนโชว์ที่แบบมันจริงจังมันเต็มที่มากแล้วผมแบบอยากจับมือเดินลงมาด้วยกันไม่รู้ว่าผลต่อไปจะสามารถออกมาจากเรดโซนได้ไหมแต่ก็ผมก็ยังอยากอยู่ในบ้านเดียวกับอยู่ครับ ก็สู้ๆครับชีส ตอนนี้เทรนนีที่ชนะไปแล้วได้แก่ Next ภูทัชชัย อโป และชีสนะครับ และในคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่าง จินอยากจะพิสูจน์ให้ได้ว่าจินเป็นศิลปินที่ไทยได้ครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start ครับ Break the limit down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tian, come on, sing it down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ไม่มีความกลัวและความท้าทายหัวใจฉันมีวิชั่นแค่มองขึ้นไปข้างบนร้อนแรงเหมือนไฟที่ชนทะยานขึ้นไปข้างบนที่มีหัวใจฉันมีวิชั่นแค่มองขึ้นไปข้างบนร้อนแรงเหมือนไฟที่ชน